ราชสีกับหนูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีราชสีตัวหนึ่งครองป่าใหญ่วันหนึ่งหลังจากที่ราชสีกินอาหารเสร็จราชสีก็รู้สึกง่วงเลยพลอยหลับไปใต้ต้นไม้หนูตัวเล็กๆตัวหนึ่งเห็นเขาเข้าและคิดว่าถ้าลองไปเล่นกับเขาคงจะสนุกน่าดูเจ้าหนูเริ่มวิ่งขึ้นลงบนตัวราชสีมันวิ่งไปที่บนหางของราชสีและสไลด์ลงมาราชสีตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธและคำรามเขาจับหนูขึ้นมาด้วยอุ้งมือใหญ่ๆของเขาเจ้าหนูพยายามดิ้นแต่หนีไม่ได้ราชสีอ้าปากพยายามที่จะกลืนหนูลงไปเจ้าหนูกลัวมากท่านราชาข้ากลัวมากเลยได้โปรดอย่ากินข้าเลยนะให้อภัยข้านะครั้งนี้ปล่อยข้าไปเถอะข้าจะไม่ลืมเลยแล้ววันหนึ่งข้าจะได้ตอบแทนบุญคุณท่านราชสีขบขันไม่คิดว่าหนูจะมาช่วยราชสีอย่างเขาได้แต่ราชสีก็แผ่อุ้งมือออกและปล่อยหนูไปขอบคุณมากท่านราชาข้าจะไม่ลืมความมีเมตตาของท่านเจ้าโชคดีนะที่ข้าเพิ่งกินอิ่มเจ้าไปได้แล้วอย่ามากวนใจข้าอีกไม่งั้นข้าจะกินเจ้าซะเลยหลายวันหลังจากนั้นราชสีก็เดินเล่นในป่าของเขานายพรานได้วางกับดักสิงโตเอาไว้นายพรานเข้าหลบซ่อนหลังต้นไม้หวังว่าสิงโตจะมาติดกับดักและราชสีก็ติดกับดักนายพรานดึงราชสีและจับเขาไว้ในแหราชสีเริ่มที่จะคำรามดังขึ้นเรื่อยๆพยายามที่จะหนีแต่นายพรานก็มัดแหให้แน่นขึ้นพวกนายพรานกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อที่จะเอารถเข็นมาขนย้ายตัวราชสีราชสียังคงร้องดังเช่นเดิมสัตว์ทุกตัวรวมไปถึงเจ้าหนูได้ยินเสียงคำรามราชาอยู่ในอันตรายข้าจะต้องไปตอบแทนบุญคุณทันใดนั้นเขารีบไปหาราชสีไม่ต้องห่วงท่านราชาข้าจะปล่อยท่านเองเจ้าหนูปีนขึ้นบนกับดักและใช้ฟันเล็กๆคมๆของมันกัดเชือกให้ขาดสุดท้ายแล้วเขาก็ปล่อยราชสีออกมาจากกับดักได้ราชสีตระหนักว่าหนูตัวเล็กๆก็สามารถช่วยราชสีอย่างเขาได้ขอบใจมากเจ้าหนูข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกอยู่ได้อย่างสบายในป่าของข้าเลยเจ้าช่วยชีวิตราชาเอาไว้ตอนนี้เจ้าจะได้เป็นเจ้าชายแห่งป่านี้ขอบพระทัยมากท่านราชาไว้เจอกันนะเพคะท่านราชาโอ้เจ้าจะไปไหนนั่นไม่อยากจะมาเล่นบนหางข้าหรือเจ้าหนูเริ่มกระโดดขึ้นหลังเขาแล้วลื่นลงมาตามหางของราชสีหลังจากนั้นไม่นานนายพรานก็กลับมาด้วยรถใหญ่เพื่อที่จะมาขนย้ายราชสีราชสีและเจ้าหนูเห็นพวกเขาราชสีเลยรีบวิ่งมุ่งหน้ามายังพวกเขาราชสีคำรามด้วยเสียงดังนายพรานกลัวมากจนต้องวิ่งหนีกลับหมู่บ้านไปราชสีและเจ้าหนูเป็นเพื่อนกันหลังจากนั้นตลอดกาล